อุ้ยโอ้ปลาไหลไงครับเพี้ยขันเบ็ดห่อโอ้ผมเป็นงูพี่น้องอุ่นโอ้มีขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่นนะหมดไต่น้ำลงไปเลยครับพุ่นนะโอ้โหไม่ไก่บักละวักเพี้ยกราบสวัสดีคือเก่าครับผมตอนบ่ายเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับออกจากบ้านมาตั้งแต่เที่ยงผมครับพี่น้องเหยียบรถยางไว้เลยครับ ถ้าพี่น้องมาเปิดไม้ซิ่งคือเก่าครับผมไอ้ไม้เก่าห้องเนี่ยบ่คือเลยพี่น้องครับมุนอภับไม้แตกหมดแล้วครับเลยพาพี่น้องย้ายมามองไม้ครับวันนี้น้ำท่วมเพื่อนหลับพี่น้องเดินทางมาไกลเติบครับเปียหมายงามบ่พี่น้องครับผม ก่อนอื่นกับกราบสวัสดีครับผมนัวแม่แซมไซพี่น้องปองฝ่ายแม่โอบองตัวโอนสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเบ็ดเฮาตอนนี้ช่วงประมาณบ่าย 2ครับพี่น้องเดี๋ยวเขาจะซักเบ็ดไปก่อนเนาะวันนี้มาผู้เดียวครับบ่มีทีมงานมาดอกปนี้พันชาเขากะครับบ่วางเล่นคนเดียวเลยครับปนี้คุณทงใหญ่ๆพี่น้องครับน้ำเขาจะขึ้นมาใหม่ๆครับเนี่ยเดี๋ยวขอเวลาเสียบเป็นก่อนพี่น้องครับรอบแรกเขาก็จะใส่เงี้ยขี้เดือนที่เก่าล่ะรอบ4 โมง5 โมงแรกเนาะใส่ขี้เดือนก่อนก็เอาเมนูเอาเนี่ยอยู่เนี่ยกินตุนไปก่อนครับผมอาหารแรงของเขาเนาะหลังจากนั้นเขาก็จะมีเขียดเสริมอีกพี่น้องครับเขียดลายเติบครับสำหรับมื้อนี้พี่น้องติดตามยาวๆเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่เขาซักเบ็ดไว้เรียบร้อยครับพี่น้องเนาะในเวลาค่ำๆกับในเวลาใส่เงียของเขาแล้วครับรอบแรกเอาขี้เดือนลงก่อนเลยครับผมหาแนวกินแรงก่อนหากับเขากันครับรอบค่ำรอบหัวค่ำนี่ครับขี้เดือนย่างหลายเลยครับนี่เตรียมมาแล้วก็เบ็ดเสริมคือเขาครับส่วนเบ็ดหลักของเขาก็จะเป็นเม็ด50คือเขาแหละพี่น้องมาร์กเบ็ดก็จะเป็นโอมิหรือว่ามารุซิโก้ล่ะแต่ว่าสิเป็นรุ่นฉลามดำครับเบอร์16กับเบอร์17มี2เบอร์ร่วมกันครับในเบ็ดชุดนี้ของเฮาครับป้าปนกันไปครับพี่น้อง2เบอร์ฉลามดำ16กับ17ครับผมที่พี่น้องเฮาสอบถามเข้ามาเนาะว่าเสียบใส่เดือนนี่เสียบมัดโตเลยบ่ครับขันโตบ่ใหญ่เทียบกับหมากเบ็ดเฮาครับขันมันบ่ใหญ่หลายเฮาก็เสียบมัดโตจังซี่แหละพี่น้องทิ่มหางไว้จักหน่อยนึงครับเหลือหางไว้พอให้มันดิ้นจักหน่อยนึงครับดิ้นล่อปลาครับเบิ่งกอเขาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเขาเนี่ยมันวานตะกอนมูครับนี่เพราะตะน้ำหลากมามันได้น้ำมันนี่มันพุ่งยางไงเลยครับนี่ขันลงไปยางในให้หน้าว่ามันถ่วมหัวคนละวะนี่โอ๊ย
ได้ยังสี่ไหมเห็ดเขาเห็ดหน้าไหมก็เข่งบอลดีครับพี่น้องเอ้ยขอปลาดุกสัก3-4 ตัวเลยเด้อก็จะปิ้งทุกพี่ทุกน้องกินแรงนี่ครับมากินเด้อของแสบมาส่งให้แล้วป้ามากินเสียงตุ่มๆมันเอาหรือเปล่าพี่น้องครับช็อตเด็ดครับเสียบไปตั้งแต่บ่ายโมงพี่น้องครับหลังนี่ตรงเขียดข้างว่างไว้นี่อยู่หมองพักเลยครับพุ่นเห็นปะพุ่นใส่เสียบกี่เดือนไปตั้งแต่บ่ายโมงเหมือนครับอย่างโนบัดเอ้าเฮ้ยเป็นไดพี่น้องเอ้าแนวอยู่แนวกินเฮาถือมองไรเพิ่นล่ะปากบนครับดึงโลดพูดเพี้ยเนี่ยมองพักเข้าครับเนี่ยจอดรถใดก็เสียบไปเลยครับ2 หลังอยู่ผีหลังหนึ่งพี่เฮ้ยขั้นเปียกพี่น้องครับเดี๋ยวคนเอาหรือเปล่ากินหลุดโอ้ยคายเหงื่อครับเดี๋ยวขั้นเปียกเบิดโอ้บาดนี่ โอ้แล้วแรงนะเฮาเนี่ยอยู่นักกินพี่น้องเลยเดี๋ยวสำรวจป่าบ้างครับอ้วนปะโอ้ใส่ได้เยอะพี่น้องครับขนาดไข่เป็ดอ้วนเลยพี่น้องครับ นี่เขาจะขึ้นปากบนอุ้ย นี่ครับขึ้นปากบนแบบนี้ครับทะลุเพดานพี่น้องครับยูครับถึงปากนอกทำได้เนี่ยขันทิ้งไปบัดขึ้นนี่ขาดครับแบบนี้มีโอกาสขาดเบื้องหลังนี้พี่น้องครับหมดเฟียงไฟหยุดจวดเลยเพื่อนนะผมเป็นเพิ่นแล้วทีนี้หุ่นเห็นป่ะพี่น้องแมนคักผมว่าเนี่ยอยู่ให้นี่เด้อจับตะปะคนหน่อยมาหลายหลังแล้ว วังหนึ่งก็ซ้ำไข่เป็ดไข่ไก่นี่แหละพี่น้องขาดรถมือไปจ่อยขาดปากโอ้ไข่แหน่รุ่นนี่พี่ครับไข่กว่าก็ค่อนน้อยอยู่ทำไข่ไก่ยังว่าไข่แหน่พี่ครับพี่น้องพอมีกำลังใจนี่ไหมซุ่มในกระป๋องเนี่ยมันหน่อยพูดเพี้ยโอ้โหสิโดดเต็มคุหน่อยอาญะอีกคือเก่าตัวไม่อย่างนอกบัดเนี่ยขั้นเปียกอีกแล้วตัวอีกบ่เนาะบัดเนี่ยตัวมาหลายหลังอ่ะเด้ซุ่มขั้นเปียกโอ้ปนินเฮ้ยพ่อแม่นปากกาพี่น้องเอ้ยนี่เอาหมูช้างเหยียบมันปนินโอ้ปากกากับมีบัดนี้ของดีตัวนี้นี่ครับ ได้มาหลายตัวเลยพี่น้องแต่ว่ามีแต่ประทันเศร้านุ่มครับป่าเฮาพี่อีกหลังนึงพี่มันจะน้ำจริงๆอยู่พี่ครับพี่ไปแล้วบ่ขั้นเปียกๆครับเนี่ยไปละย่างตัวมาหลายขั้นเลยเอาลุดจ้อยกินบ่เลิกครับโอ้ฝนมาแล้ววันนี้ยางขับรถทันบ่น้อยเนาะดูนะตัวได้หลายปลาจนโดดออกครับเสียบเงี้ยเรียบร้อยเบิดสุลังแล้วครับผมพี่น้อง
กลับมาหมองโยมมองเศร้าบ่เนี่ยครับทุ่มหนึ่งพอดีอยากอยู่แนวกินเฮาคือสิมีทำนี่แหละพี่น้อง ปลากา3 ตัวแล้วก็ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึงเนี่ยปลาคอกับปลากาปิ้งกินหรอกได้มันหน่อยพวดเพราะท่านได้ยามเบ็ดครับยางกลับมาซื้อได้มา10-20 ตัวละแต่ว่ามันตัวใหญ่เนาะนี่แหละเมนูของเราขึ้นนี่ครับผมมีแต่เข่ากับเจียวครับพอมาอยากอยู่แนวกินมาหาทางหนาคือเก่าละบรรยากาศกับว่าเป็นใจประเดี๋ยวดอกพี่น้องครับฝุ่นเล่นโป๊ะแปะอยู่ฝุ่นป่าห้องบุ่มข้างไปดิเดี๋ยวมีโอ้ป้าเดี๋ยวมามั่นเขาเสียป้าเลยป้าเป็นตรอบอ่ะต้องมองก็เอินปากกาเนาะต้องมองขอบกลางเขาก็เอินหมอตาลหมอช้างเหยียบยังก็แล้วแต่ต้องมองก็เอินปากกาแล้วมองกับปากกาตรอบทางอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะถูกมั่นพี่น้องเลยปลาจะได้มามั่นเขาแต่ตัวเก่งกับมั่นครับเลยปลาสุกแล้วครับผมพี่น้องมาเด้อผู้ใดผู้ท่านกินข้าวแรงครับมันทุ่มเครื่องแล้วบ่เนี่ยมันใส่เบ็ดเร็วพี่น้องครับเนี่ยขี่เดือนเท่ายาวยางเดียวเลยโอ้ยคือมาจานมาใส่ปลาไปเนี่ยนี่แต่จานเขากินข้าเห็ดที่เป็นยังบ่เหรอเป็นยังหรือว่าเนาะมาพี่น้องมานี่ครับเจียวห้องเจียวปลาแดกพริกป่นมะนาวปลาร้าปลาถั่วข้าวหอมมะลิหอมกลุ่นทำเวลาดีแต่ว่าบรรยากาศว่าเป็นใจมันเลยพี่น้องเลยคนอ่ะฟังเสียงฝนครับฝนย่อยใส่หลังคาเต็นท์ปะแปะอยู่ห่อนพี่น้องเลยปลามั่นขนาดเลยเยอะผักกับวงนี้นี่จะลูกโดดถูกเอาลูกโดดมากินกับแก้ววันหนึ่งนะหมดแค่โอ้ฝ่ายยางมันเลยพี่น้องครับไม่น่าเชื่อครับต้องบอกหูวือวะครับผู้ใดไปไต่อย่างนี้ผมไม่เห็นเบ็ดคนเลยนะขอเมียนผ้าขาวไว้พี่น้องผักมีแห้งยังน้อยเดี๋ยวพยายามเบ็ดเท่าครับเพื่อได้มาปิ้งเพื่อได้ปลาดุกปลาหมอปลาเข็งง่ายๆมาปิ้งรอบเด็กอีกฝากไว้นี่ก่อนฝนตกแล้วครับพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้ว2 ทุ่มครับผมยามเบ็ดของเฮาครับที่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเบิ่งดูผลลิ้นปันนี่ครับคือที่ยากอยู่ดอกเสียงเอียงว่ะจ๊ะฟ้ามาตั้งหลายหลังแล้วครับพี่หลังพี่น้องครับปลาดุกพุ่นโอ้ยพุ่นปลาดุกใจครับ
สั่งมาตั้งแต่หัวค่ำเนาะพอได้ปิ้งกินเขาเนี่ยคางที่บาดมันเนาะก่อนเลยกระดุกเอาคางตีท้องที่ไหนเลยของเสียดกับเชือกขาดพอดีหลับทะเลขนาดเลยนี่ครับพี่น้องปลาดุกไงมาแล้วนี่ครับก็เอามาถึง7-8หลังนี่เป็นเนื้อหล่นดีตัดสินใจเอาเขียดมาใส่ครับนี่เอาขี้เย็นมาใส่นี่คือตัวไหวแล้วหล่นให้เราพอดดึงเขาคอนเทกแล้วพี่น้องครับบรรยากาศแบบนี้มาอีกแล้วครับว่าเป็นฝนสิบ่เศร้าหายพี่น้องโหทรมานเลยครับพี่ขั้นเป็นอยู่พี่ครับพี่น้องบ่พี่ดึงมาพี่มาพันอยู่พี่ครับนี่เดี๋ยวเอาแบบงามๆเลยครับผมหยาดมันรุดแห้งบ่ค่อยถึกน้ำสอนขั้นของเลยครับขั้นดับแรกรุ่นไหนปาดดึงเขาก็แทบแบบนี้ครับติดพ่อหมดวันเด้โอ้โหปลาไม่เห็นตัวใหญ่อ้วนเลยพี่น้องครับนี่ครับเข้าปากบนทะลุลูกตาครับพี่มาแล้วมีใส่จังหน่อยครับรุ่นนี้ใช่เชือกของขาดอีกนี่ครับพี่น้องไล่ใดของเขาครับมีน้ำซ้ำพ่นมายางซอดตายเห็นเบ็ดเท่าสับลาบอยู่ครับเป็นแถวอยู่มายางซอดตาเสยครับคนแถวดีเป็นสิทธิ์ลองเบื้องหลังนี่ครับฝนเศร้าแล้วกินดีครับพี่เห็นปะพุ่นลากขึ้นมาเลยครับผมพี่ครับเอาละบาทนี่เริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วครับนี่ครับจังสี่นะแม่เนี่ยขี่เดือนครับรอบนี้เปลี่ยนเขียดไว้ครับผมโถจังสี่นะแม่ผมมีกำลังใจยางไงอารมณ์เสียคนมาสอดปลาอยู่ข้างเบ็ดนี่โถคนจะได้มามึนครับเถอะดีครับพี่น้องมาแล้วลูกจ๋ารุ่นนี้ได้ไหมได้บุหรี่ก็บัววายังดอกปลาตะไลรุ่นนี้เดี๋ยวไปส่งประกวดน้ำเขาแน่เนี่ยหาปลาไปกินครับไปหาไปประกวดน้อยแน่เอาบัดน้อยแน่เฮ็ดปลาเข้มดีคาหลังใส่เกลือว้าอันชาคนมาเนี่ยมักคักรุ่นดำนี่รุ่นใกล้ๆเป็ดใกล้ๆนี่ครับตัวคันหาไปประกวดมันก็ต้องรุ่นนี้แหละเพิงนี่แหละเบื้องหลังนี่พี่น้องครับมุดเฟี้ยงหายไปแล้วพุ่นน่ะคันเบ็ดเท่าพุ่นน่ะโอ้อยู่ครับอยู่พุ่นเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วครับอยู่ครับอยู่ตัวมันใหญ่ไม่ได้หรอกนี่ขันหน้าเขาเกี่ยวแล้วมันจะเป็นสีพี่น้องครับยังปลาถือไปสิมุดเฟี้ยงสิแล้วพี่ครับพี่ถือมองไรเพิ่นล่ะขอเบิ้งปากเนี่ย
น้องหนาวว่าอีกหรือเปล่าปึ๊ดหอบเพียงอาญะเลยบัดมาแล้วพี่ครับมาแล้วตัวเริ่มงามขึ้นมาแล้วครับมาทางพี่รูปนี้เลยไหมเพี่ยปากบนครับขึ้นน้อยตาขึ้นเพดานเลยมุดเฟี้ยงยังสี่เนี่ยวะหน้าเขาเกี้ยวเลี้ยวนี่ไม่รุ่นเลยพี่น้องครับพี่เริ่มมันอ้วนขึ้นมาแล้วขอปลดครับขอปลดเริ่มมีน้ำหนักแล้วเด้อถุงห้องเอาเบ็ดมาอีกเบ็ดสำรองคนพี่น้อง20-30หลังครับเอามาใส่อีกมองเบ็ดใส่มาห่อนนี่ใส่มันบ่ทันเต็มพื้นที่เนาะเลยถือมานำครับอายุอาญามาตลอดคนละโอ้ขัดแท้พี่โอ้โหอร่อยไหมจ๊ะไปโอ้โหเลยมีน้ำหนักแล้วฝนเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคุณอ่ะทางนี้ถือครับถือคู่พี่น้องถือคู่แต่ว่าสิบดอยู่โดนแล้วพี่น้องเด้อสิฝ่าเก็บสิฝ่าไปรถครับสิให้เบิ้งที่เด็ดพี่น้องครับพี่คู่มันนะครับพี่น้องว่าอย่างครับเนี่ยพี่น้องว่าอย่างตัวอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่เหลืองอุ้ยหุยพี่น้องว่าอย่างพี่ปาดพี่น้องว่าอย่างพี่ กินเขียดสดพี่น้องครับโอ้โหมาจังไดนี่พี่น้องเอ้ยพูดน่ะโอ้โหนี่สาอยู่นี่พี่น้องครับนี่ใกล้นี่โอ้ขั้นหักพี่พี่น้องเฮ้ยโอ้โหปาดทุ่ถือคู่ครับประคอถือหลังพุ่นโอ้ปลาไหลไงครับพี่ปาดประวัติการเลยตัวนี้ขอเก็บก่อนครับฝนกระไรดักโอ้แย่เลยงานนี่เห็นบ่เนาะพูนผลงานรอบยามมาพี่น้องยามมาท่านเลี้ยวครับผลไรครับแต่ปลาไหลใหญ่มาตัวนึงแล้วก็บักเพิง2-3 ตัวปลาดุกไงตัวนึงครับพูดนะฝนท่านเศร้าอยู่ตัวโอ้ยจังมันนี่พี่น้องเลยโอ้คนหอมๆเลยไฟหมอแบตเท่าเดี๋ยว50-60หลังพี่น้องคนได้ยามอยู่ก็เอาแลนเมื่อรถกันมาเอาห่มพี่น้องเอาห่มบางหัวจังหน่อยครับเดี๋ยวฝนเศร้าๆจังหน่อยสิออกไปใหม่เด้อพี่น้องเด้อภาพอาจสีมั่วๆจังหน่อยพี่น้องพี่บอกเพิงไงอยู่พี่ครับพี่ลำบากขนาดเลยปลากำลังสิกินเบ็ดพี่น้องครับตอนนี้จักทุ่มแล้วนี่4 ทุ่มพอดีครับ เดี๋ยว5 ทุ่มกันฝนตกยังออกไปยามอีกเท่านึงพี่น้องครับเปลี่ยนเงี่ยไว้อีกรอบนึงเนาะเปลี่ยนเงี่ยไว้รอบ6 ทุ่มครึ่งว่ามันนั่นล่ะย่ำยามแล้วครับเอาไว้หลุ่นย่ำเศร้าครับผมพี่น้องอรุณสวัสดิ์กราบสวัสดีย่ำเศร้าครับผมหนูแม่แซมไซครับผมพี่น้องปองปลายแม่โอบองปะโอนเด้อตื่นเศร้ามากว่ามันฝนที่เศร้าพี่น้องเลยนักก็เก่าอีกครับบัดนี่โอ้จะได้สิเก็บเบ็ดได้เหรองานนี่จะได้ก็ต้องเก็บเบ็ดเมื่อบ้านละทำใจแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยไปลุยฝนน้ำกันครับแมนเนี่ยบนนอกบ้านนี่เนาะเย็นชุ่มฉ่ำโอ้หลังที่2พี่น้องมีอาการเลยครับพี่ยังนอกบาดนี่โอ้ทุลักทุเลอย่างน้อยเด้อพี่น้องเด้อเศร้ามากเนี่ยอยู่ไหนบ่ล่ะโอ้หลุด
หลังแรกก็รุดซะแล้วพี่น้องเอ้ยหลังนี่เขียดสอยๆครับพี่น้องมีสิทธิ์ลุ้นเลยครับนี่อยู่ให้วนว่าบัดนี้เนาะรุดมา3หลังแล้วครับนี่เขียดสอยขึ้นสายไปพุ่นครับตัวแรกมาแล้วพี่น้องนี่ตัวแรกของเช้าวันนี้ดำคือลือไข่เป็ดพี่น้องเอ้ยตัดเกินลึกตัดสายกันครับ2หลังติดเลยบัดนี้เปล่ามา11-12หลังครับพอดีทึกใส่ละเงียบแล้วอยู่ไห่บนนอนี่เนาะที่มิดซีรีแล้วมีใส่บ่ล่ะเสามาคือแล้วอียาขอปลดปลาอย่างเดียวพี่น้องครับเสานี่บรรยากาศว่าไห่เลยขึ้นรับหูเรื่องเลยรับตี 1:30ครับตีปากบนครับปากบนพี่น้องใส่ถุงครับใส่ถุงรอบขาไปสิปลดเอาตะปลาครับพี่น้องกลับมาจะค่อยเก็บเบ็ดปาด2หลัง2ตัวเข้ามาเปลี่ยนเขียดไว้มาขึ้น5:30ครับลูกปกคอไปน้องท่านเศร้านมอยู่ครับอาจจะมีอาการทั้ง2 คู่ทั้ง2 ฝั่งครับคู่นี่ว้าพี่ครับ2หลัง2ตัวครับพี่คุ้มค่ากับยางบุกมาอยู่คุณน่ะบุกมาตาคุณขอเก็บกันเลยครับผมหลังทั้งหนามีอาการพี่น้องครับหลังคู่หลังถือคู่มาขึ้นนี่ครับประคอกับเอียนใหญ่นะเสามาเอาอีกแล้วคุณหลังคุณเห็นแต่หลังคุณมีอาการครับแต่ว่าหลังนี้ก็เอากันครับพี่มุนอาญะไว้บัดนี่หลังนี่ครับเบิ่งนี่ขาดแล้วนี่หลังผีอยู่ครับเห็นแล้วหลังนี่อยู่เห็นยับยงนึงนี่มันใหญ่เติบดิคือมีน้ำหนักดีแท้หุ่นว่าแล้วตัวพี่เอาคักกระเด้อบาทนี่เศร้ามาคุ้มค่าเปียกเนี่ยยังสิไหมเริ่มมีน้ำหนักขึ้นมาแล้วพี่น้องถุงเฮาใจเย็นเด้อล่ะใจเย็นรุ่นนี้รุ่นงามเลยพี่น้องพี่6-7 ขีดได้ยุ่รุ่นนี้ครับว้ายปากบนครับเบื้องหลังข้างๆกันบัดนี้ ยันดีแล้วว่านี่หลังนี่ขึ้นถึกยันไงว่าเป็นหลังถึกยันมาขึ้นกันน้องครับเบ็ดหักเลยฟองย่อหักเองหรอวะอยู่ไหนบ่ล่ะไปแล้วอย่างนั้นยันนี่อยู่นี่หลังนี่มันอยู่ข้างซ้าครับอีกแล้วหลังต้นนาพี่มุดเฟี้ยงแบบนี้พี่น้องหน้าเขาเกี่ยวแล้วสังเกตเฟี้ยงรถครับขันมุดเฟี้ยงแบบนี้แมนเลยพูดอาญะเลยเฟี้ยงรุ่นตอนมันมุดเฟี้ยงอะไรพี่น้องม้วนดีครับหน้าเขาเกี่ยวแล้วนี่
หัวใหญ่ปานใดครับตัวรุ่นแต่ยังดียังได้ต่อเนื่องเรื่อยๆครับอุ้ยขู่ต่อมาเอาอีกพี่น้องครับ2 หลังติดเลยพูนน้ำเป็นฟองใส่ไปเป็นแผ่นแบบนี้ครับเพียใสสวยปากบนทะลุเพดานครับขึ้นปากหนาแบบนี้รุดยากครับเบ็ดเท่ายังหลายพี่น้องย่าไปหอดเลยปลายอยู่ข้าไปอีกที่เด็ดมาเด็ดเท่าอยู่พุ่นแล้วพี่น้องสุดๆท้ายๆพุ่นครับใส่ใบมาขึ้นนี่หลังพุ่นกระถึกพุ่นโอ้3 เลี้ยงพี่น้อง3 เลี้ยงเลยครับพุ่นแม่มาไกลๆว่ามันบ่ถือพี่น้องหลังนี้ครับไอ้แถมมันของดีตัวนี้ขั้นตั้งกี่เดย์อยู่ครับเขาป้ากับมันพี่เพี้ยของดีครับปาดขึ้นปากบนมาเลยพี่น้องครับ3-4 ตัวเลี้ยงมันนี่โอ้โหคือแล้วมาทางพี่เริ่มมีกินเลี้ยงแล้วพี่น้องบ่ทันหอดที่เด็ดเขาอยู่ไกลพุ่นครับยาปาดแม่ก็ไข่เป็ดงามเลยครับรุ่นนี้เริ่มมีน้ำหนักแล้วถุงห่อครับเอาสันติครึ่งข้างอยู่ได้เนี่ยยามาเนี่ยเอาอีกแล้วบาดเนี่ยขั้นนี่ขั้นผุนเป็นไงเขียดที่เป็นขั้นพาดขั้นอย่างไรพี่น้องเลยพี่ดึงมาพี่ครับอุ้ยใช่ละสำคัญมัดเลยปลาครับนี่ พี่เก็บขอเก็บเลยพี่น้องตัวนี้ครับนี่ปากบนทุกโตครับพี่น้องขึ้นเพดานมัดครับฉลามดำเบอร์17เอาอยู่เรียบร้อยเดี๋ยวหาขั้นเบ็ดบ่เห็นพี่น้องครับพุ่นดึงเขาปลาไปพุ่นน่ะยังอันนี้งูบ่เพี้ยขั้นเบ็ดห้องโอ้ผมเป็นงูพี่น้องพุ่นโอ้มีขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่นนะหมดไต่น้ำลงไปเลยครับพุ่นนะโอ้โหไม่ไกลบักละวักเพี้ยโอ้โหแห้งบาดเนี่ยบอกแล้วที่เด็ดเพี้ยพอที่เด็ดเท่าไหร่พี่น้องครับเนี่ยหลายหลังด้วยครับอยู่นี่รุ่นยาวๆเลยพี่น้องครับประมาณ20-30 หลังคนละออกเก็บตัวนี้ก่อนครับ2 หลังตัวหนาคนขั้นตั้งจริงๆอยู่นะไม่มียังเลยเริ่มแล้ว7-8 ขีดอยู่ให้อีกบนหลังนี่เนาะพูนลากขั้นเบ็ดเขาฟังแล้วคันแท่กลางอยู่นี่พี่น้องครับนี่คันแท่กลางพาไปนี่ใส่ไว้12 หลังครับเสียบคู่ไว้เลยเนาะตีเขียดถ้าไปกินจนหมดครับเชือกเบ็ดนี่ปิวขึ้นไปขั้นจนหมดครับบ่อยู่พ่อโตครับจะได้ครับนี่ยังไงนี่พ่อน้อยครับนี่กืนเบ็ดหักแต่น้อเพิ่นเนี่ยเนาะขอเก็บเลยครับพี่น้องแหลกคึบไม่แล้วฝนน่ะนั่งตกยังเศร้าอยู่พี่น้องแต่มาขึ้นแล้วครับเนี่ยเก็บก่อนครับแหมไปไกลๆมีคันมุดเฟี้ยงพี่น้องเลยอยู่ไหนปะล่ะมุดเฟี้ยงไปแล้วอยู่บนบาทเนี่ยบาเลยใจเสียเลย12 หลังอยู่พุ่นครับลุดมัดอันนี้เด้ลุดคือกันอยู่ครับอยู่พี่ว่ามันลุดอีกอะลอยลายแบบนี้ก็
ย้อนสายไปก่อนครับอย่าเฝ้าสวนอะไรบัดนี่โอ้โหโอ้ยมันสิตัวใหญ่เป็ดปอกน้อยครับนี่ไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้องเอ้ยนี่ครับปากบนทะลุเพดานครับแบบนี้รุดยากอยู่ได้ฮอตเศร้าอยู่ได้จนแจ้งเลยวันทองขอเก็บครับผมวันนี้ครับปลาเฮาเลยมาเรื่อยๆครับเสียดายขั้นกลางที่แย่เลยเอารุ่นใหม่เบิ้งบัดนี่4หลังมีอาการ3พี่น้องครับผมมีอาการอยู่หลังเดียวครับมุดเฟี้ยงอยู่ไหนบ่ล่ะโอ้โหนักพี่น้องนักครับนักยังกันงูอีกบ่เฮ้ยรวยหลายไปละออกมาไหมออกมาเฮียรวยหลายก็เรียบร้อยสิครับกิน4หลังได้ปลาตัวเดียวครับ ทั้งลุดทั้งงูมาทงนี้เขียดหลอนวัดพี่น้องครับเศร้ามาไข่เป็ดเบอร์ใหญ่ๆอ้วนอ้วนจริงๆนะแม่ป่าไหมโตเบอร์ใหญ่แต่ว่าอ้วนครับพี่น้องมีน้ำหนักเลยเพียปลาโตมัน4-5 โลแล้ววันนี้มันขึ้นกับ3 โลแล้ววะ3-4 โลแต่ยุ่งขึ้นว่าโตบ่คือครับโตน้อยได้บุกเพิงมา4-5 ตัวนี้มีน้ำหนักเลยมาขึ้นนี่พี่น้องครับอย่าไปเบิ่งตอนเช้าน้ำกันนาสิประเทศอยู่บ้านหมดละอีก 2-3 ชั่วโมงสิประเทศเบิ่งอยู่บ้านครับพี่น้องเดินทางก่อนครับหนีฝนก่อนผลงานของเขาไปน้องเอ้ยขนาดมีโฮมยังเปียกหมดครับอันนี้ปลาเรามาขึ้นครับเนี่ยหัวหมานบันไดครับ4 โลได้อยู่นี่รอบเต้าครับรอบกู้เบ็ดเดี๋ยวโอ้โหคือผมคาเปียกอยู่ดอกคิดว่าเนาะเดี๋ยวรอบมาขึ้นมีบักเผือกใหญ่อยู่พี่น้องครับตัวนึงปลาไหลใหญ่ครับรอบเศร้าห้อนี่โอ้เน้นๆเลยพี่น้องครับมีแต่ตัวงามครับเพื่อนอ้วนๆทั้งนั้นเลยเอ้าเดี๋ยวเก็บของพี่น้องเดี๋ยวไปเทใส่กระมังให้เบิ้งอยู่บ้านครับผมผัดเย็นห่อนๆกินแก่หนาวดีกว่าเข้าครับผมขอตัวกลับบ้านก่อนครับหอดตายนะครับผมเทปลายบังเด้อพี่น้องเด้อปูเบ็ดแล้ว2 โมงครับมาหอดบ้านเที่ยงรถติดลมพี่น้องเลยเกือบขึ้นไม่ได้นี่รอบย่ำเศร้าครับป่าของเฮาครับอันนี้รอบยามย่ำขึ้นครับเราเป็นยามเบ็ดเลยพี่น้องเลยมาขึ้นครับตกคักตกแน่รางวัลปลอบใจพี่น้องเอ้ยตาฝนมัดขึ้นครับบอกผึ่งไงเลยนี่โถเอาติดตามเมนูเด็ดตอนเที่ยงเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพัดเย็นสู้กินครับอันนี้ก็บอกเพิงรอบยามครับนี่ปลาตัวงามพี่น้องครับมันเศร้ามากแห้งคักครับเนี่ยนี่ครับไม่ต้องรุ่นนี่ครับต้นหลายกับหยะนิ้วหยะหน่อยหนึ่งเดี๋ยวอาบน้ำสระผมกันพี่น้องเดี๋ยวสิมาพัดเย็นสู้กินเด้อ
ร้อยแล้วครับผมผัดปลาไหลสูตรเด็ดของเฮาครับผมพี่น้องตอนนี้จังโมงแล้วบ่าย3ครับหาตอนเช้าได้กินบ่าย3พี่น้องเลยกินข้าวเช้าเขาง่ายครับมื้อนี้กินข้าวเช้าบ่าย3ป๊าดตัวรถติดลมอยู่ทงหุ่นพี่น้องเลยโอ้แย่เลยข้าจะนอนรับอยู่โอ้พี่น้องแม่หมาหน่อยนะเดินมาได้พี่น้องครับกินข้าวน้ำกันครับ สวัสดีพี่น้องกองไฟโนแมะแซมไซเมโอบองปะโอนอีกทีนึงตอนบ่าย3ครับผมอยากมาโดนแล้วพี่น้องไปกินสมใจเลยครับงาน มาเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันครับตอนบ่าย3 โมงพี่น้องครับพายุเหรียญงานยับเลยพี่น้องเลย แต่ก็ผลงานของเขากับคุ้มค่าอยู่พี่น้องครับยามเบ็ดก็ได้เลยเมื่อคืนนี้ครับโอ้ลำบากแค่ยางโคตรเอาตะป่าครับยามเบ็ดอะไรบริไทยให้พี่น้องได้เบิ้งคักมันได้แต่ก็มามีที่เด็ดประมาณแล้วตอนเช้าพี่น้องครับตอนเช้าเนี่ยโอ้ฟิตดีครับหลายโตเลยเนี่ยทักทิ้งครับต้องบอกผมว่าเบอร์อีกเขาโอ้ตัวใหญ่พี่น้องยันตัวนี้ครับอะไรตัวนี้สิเป็นโล่พี่น้องครับกระดูกแข็งกลางแข็งแบบตลอดแซ่บพี่น้อง พัดเด็ดกล้วยขนาดเลยครับพักน้องพี่พักกินกลับอ่ะเริ่มบอกหมูบันถือข้อมือของเนื้อสดๆนุ่มๆกันนะครับโอ้หิวข้าวหลายรถติดลมเกิดมากอะไรครับเคยโทรให้น้องไปลากมาให้มันรถติดดอกมันมืนครับมืนหงามืนยังสินะฝนตกมาขึ้นแล้วมันน้ำฝนมันไหลลงไปแซ่อยู่หล่อมันเนาะหมองหล่อมันเป็นร่องพอดีครับน้ำลงไปแซ่อยู่หันมันก็เลยมืนมันขึ้นในใจอยู่สั่งมามืนจาก10 เที่ยวเนี่ยสำหรับจะได้เป็นแสนเพราะได้ไปดาวรถไหมสุดยอดของเมนูที่อยากมาโดนเนี่ยพี่น้องครับอยากมาเป็นเดือน2 เดือนแล้วหาว่าพอจะเพียนี่ครับที่เด็ดเลยกินเนื้อเป็นกินเขียดเป็นเสยพี่น้องครับเขียดผมใส่ไว้ใหม่ๆผมเขียดตายได้เขียดเป็นมันกินเสยหยุดหยาบยงใส่เมนูใส่อาหารกินเขาเศร้ากินบ่าย 3ขอตัวกินข้าวกันได้ไปแล้วนะหิวข้าวไรครับเดี๋ยวไปหาซ่องเจ็ดได้จะสิผ้าไปนอนตากฝนอีกคือเก่าแหละพี่น้องเพราะไม้เด็ดไว้อีก2 ไม้ครับว่าสิลงไม้ไหนก่อนติดตามเบื้องตอนต่อไปกันแล้วกันถือพยายามสั่งสรรค์ผลงานดีๆที่มันมีคุณภาพให้มันคุ้มค่ากับการรอคอยให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งคือเก่าครับผมฝากเป็นกำลังใจให้นุ่มเพื่อนกล้าครับจะได้เขามาเบิ่งคลิปแรกกับฝากกดติดตามครับผมกดไลค์ให้น้ำเด้อเป็นกำลังใจสำหรับการสู่พายุโนรุอย่างโนรูบ่ อ่ะพอกันตอนไหนพี่น้องขอตัววิ่งเขากันครับเมนูในฝันครับผม ตาที่เราลองไปก่อนสวัสดีครับก่อนไหมครับผม